くそれが使命さその正義呼び覚ませ命をかけて熱い風受け止めろ永遠にがการแข่งขันฟุตบอลของหุ่นยนต์เรียกเสียงเชียร์จากคนดูได้กึกก้องทีมซิลเวอร์แคสเซิลยังคงชนะต่อไปเรื่อยๆถึงแม้ว่ากลุ่มดาร์กจะเล่นงานโดยใช้แผนสกปรกให้หุ่นสงครามลงด้วยก็ตามทำให้สนามแข่งฟุตบอลกลายเป็นสนามรบไปในทันทีแต่แมกนัมเอสก็เอาชนะจนได้ในขณะเดียวกันกลุ่ม Section X ก็ล่วงรู้ความลับของแมกนัมเอสแล้วว่าเป็นหุ่นทหารที่เคยไปรบมาแล้วและเป็นหุ่นของดาร์กซะด้วยเสนอตอนศัตรูตัวใหม่จีแซท่านผู้ชมก็เห็นไหมคะในล็อบบี้ของสนามบินมีแฟนๆของทีมซิลเวอร์แคสเซิลตามมาสบกันเป็นกำลังใจให้ไปแข่งชนะเลิศเต็มไปหมดเลยค่ะสำหรับในการแข่งขันนัดชิงชนะเลิศทีมซิลเวอร์แคสเซิลก็จะต้องเจอกับทีมอันดับหนึ่งคือทีมดักปรินซ์ถ้าว่าพวกเขาเอาชนะได้แล้วก็พวกเขาก็จะได้เป็นทีมอันดับหนึ่งต่อไปทีมอื่นมาขอแข่งอีกนะคะแต่ถ้าไม่มีทีมไหนสามารถเอาชนะเขาได้อีกแล้วเขาก็จะได้เป็นอันดับหนึ่งไปตลอดสนใจพวกเรานะคะคราวนี้เอาใจช่วยเขาด้วยนะคะท่านผู้ชมทุกคนเอาใจช่วยเขาด้วยนะคะฉันอยากจะช่วยสบายรู้สึกจะมากันแล้วนะคะมาแล้วขอถ่ายรูปหน่อยครับถ่ายรูปหน่อยโอ้นี่กะลาพยายามเข้านะแมกนัมเอสอย่ายอมแพ้นะไม่วิดีแล้วเขาด่าสิว่าแคสเตอร์เปียโพสู้เขาอะไรกันเนี่ยโอ้โหท่านผู้ชมเห็นไหมคะไม่มีใครมีทีท่าว่าจะเหนื่อยจากการแข่งขันกับรูเอนเจนเลยนะคะอุ้ยคุณมาวิดีของฉันก็มาด้วยแล้วเนี่ยดูสิมันอะไรกันเนาะคงเป็นพวกนักข่าวละมั้งเอาละค่ะอันดับต่อไปเราจะขอสัมภาษณ์ความรู้สึกของผู้จัดการทีมซิลเวอร์แคสเซิลนะคะผู้จัดการกล่าวอะไรสักนิดไหมคะผู้จัดการครับพูดนิดเดียวพูดอะไรสักหน่อยครับอย่างไรก็ได้ครับคือว่าเราจะพยายามนะคะที่จริงฉันก็เพิ่งเคยขึ้นเครื่องบินครั้งแรกนะเนี่ยถ้าหากทีมซิลเวอร์แคสเซิลสามารถเอาชนะทีมอันดับหนึ่งได้ต่อไปก็จะได้ตำแหน่งทีมชนะเลิศขึ้นมาแทนทีมดักปรินซ์ที่เป็นแชมป์ในสมัยทันทีเลยนะคะท่านผู้ชมคะเราก็ต้องคอยติดตามชมต่อไปนะคะว่าจะเกิดปาฏิหาริย์ขึ้นกับทีมซิลเวอร์แคสเซิลหรือไม่และทีมดักปรินซ์จะครองตำแหน่งแชมป์ต่อไปหรือว่าจะหลุดจากตำแหน่งแชมป์ในคราวนี้หรือเปล่านะคะแหมดูสิคะรู้สึกว่าเป็นการแข่งขันนัดสำคัญจริงๆโอ้โหดิฉันจะระทึกใจไปด้วยเลยนะคะเฮ้ยให้ตายสิน่าเบื่อจังมัดเลยพวกนักข่าวเลยจริงยังก็อยู่ในความฝันอย่างนั้นล่ะมีคนมาคอยเชียร์เราเยอะแยะแบบนี้ผู้จัดการอย่างฉันก็ปลื้มปลื้มนะปลื้มได้แต่อย่าเหลิงก็แล้วกันการควบคุมไม่มีอะไรผิดปกติรายงานทางกิโลชิดีกว่าทีมซิลเวอร์แคสเซิลออกเดินทางตามกำหนดแล้วครับอย่างงั้นขอบใจมากที่รายงานเห็นทะเลด้วยล่ะค่ะมองเห็นทะเลจากบนเมฆด้วยแฮะโอ้โหเมฆเป็นก้อนสวยดีจังอุ้ยเห็นเงาเมฆบนผืนน้ำทะเลด้วยล่ะค่ะนึกไปถึงเลยว่าพอทีมของเราชนะเขามารอบนี้ได้เราจะได้ขึ้นเครื่องบินกับเขาแบบนี้ต้องขอบใจแม่นำเอกกับมักวินดี้ซะแล้วนะแหมต้องขอบอกขอบใจก็ยังมากเลยนะปีนี้ฮะไม่ใช่แค่พวกเรานะครับเพราะทุกคนด้วยต่างหากนะครับโบอาร์เมอร์ทำไมนั่งเกรงไปหมดอย่างนั้นล่ะฮะจะยุ่งกับผมได้ไหมรอให้เครื่องบินลงเดี๋ยวก็หายเกรงไปแล้วนะโบอาร์เมอร์นะไม่ชอบนักเครื่องบินมาแต่ไหนแต่ไรแล้วครับโค้ชไม่น่าเชื่อเลยแฮะสนุกออกจะตายไปแต่ผมก็ไม่อยากเชื่อเลยว่าเร็กตักๆแบบนี้จะบินอยู่บนท้องฟ้าได้นะจริงด้วยสิแล้วยังมีพวกเราอยู่บนเครื่องอีกแบบนี้ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลยนะเนี่ยแบบนี้สงสัยตกแน่ๆเลยเนาะปะโถพอดีได้ไหมอย่าแกล้งกันแบบนี้สินี่โบอาร์เมอร์เลิกเกรงแล้วก็ทำตัวตามสบายดีกว่านะภูเขาน้ำแข็งล่ะดูสิเห็นภูเขาน้ำแข็งด้วยล่ะค่ะว้าวมีไฟพุ่งออกมาด้วยนะครับ ผู้จัดการเขาบอกว่ามีภูเขาน้ำแข็งน่ะ
ไม่ใช่ภูเขาไฟจะได้มีไฟ อ๋อไม่ใช่ที่ภูเขานะครับ แต่ไฟลุกที่เครื่องยนต์ต่างหากแล้ว แย่แล้วไฟไหม้นี่นะรีบไปบอกกัปตันให้รู้ก่อนดีกว่า อ้าวเดี๋ยวก่อนสิหนีอย่าเพิ่งไป กัปตันคะฮะ เครื่องยนต์เบอร์ 1ไฟไหม้เครื่องยนต์เบอร์ 1ไฟไหม้ทำให้ระบบควบคุมการบินผิดปกติ อะไรกันเนี่ยแล้วกัปตันหายไปไหนอะตายแล้วอ้ายโค้ชคะกัปตันไม่อยู่นี่นา ปะก่อผู้จัดการก็ไม่เคยขึ้นเครื่องบินเลยจริงๆนี่นา อะไรอีกล่ะ ก็มันเครื่องบินอัตโนมัติเขาใช้คอมพิวเตอร์ควบคุมระบบทั้งหมดแล้วจะมีกัปตันได้ยังไงกันเรา เอ้ยเถอะเอ้ยอย่างนั้นเองเหรอก็ยังชั่วหน่อย ก็ยังชั่วอะไรกันเราเครื่องบินจะไม่มีคนขับกำลังไฟไหม้ที่เครื่องยนต์นะ ตาย โอ้ นี่มันอะไรกันนักหนานะเนี่ยฮะจะขับเองก็ได้เอา นายช่างใหญ่ซ่อมเครื่องบินได้ด้วยเหรอ ก็ยังไม่รู้เลย นี่ แล้วมีใบอนุญาตขับขี่เครื่องบินด้วยหรือเปล่าล่ะฮะ เราเป็นตะขวงเราซื้อมาแล้วอ้าว ใช่เยอะยอดเลย แต่ว่าใบขับขี่ อะไรนะไปกับขี่บุคคลเหรอ ก็ขับได้แต่เครื่องขนาดเล็กเท่านั้นนะสิ เฮ้ อันนี้ละมั้ง หายสวยชะมัดเลย ต่อไปเป็นข่าวนะคะ ขณะนี้มีรายงานเข้ามาว่าเครื่องบินเฉพาะกิจที่บรรทุกนักกีฬาของทีมซิลเวอร์แคสเซิลเพื่อเดินทางไปแข่งรอบชิงชนะเลิศกับดาวปรินเมื่อเช้านี้ได้หายสาบสูญไปค่ะ ขณะนี้ทางกองทัพอากาศและหน่วยลาดตระเวนกำลังตามหากันอย่างเต็มที่นะคะ มีรายงานข่าวว่าเครื่องได้หายสาบสูญไปทั้งลำเป็นเวลากว่า3 ชั่วโมง ตอนนี้ทุกคนเป็นห่วงอยู่ โอ้ยขอพระเจ้า ได้โปรดช่วยชีวิตลูกเอาไว้สักคนเถอะ แค่คนเดียวก็ได้ นั่นพื้นดินนี่นะมองเห็นฝั่งแล้ว ถึงรอดหน่อยแล้ว กัปตันไม่เกนพูดนะหวังว่าทุกคนคงจะสวดมนต์ไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะได้ไปชูดกันแล้วนะแต่ว่าที่ไหนยังไม่รู้นะ โอ้พระเจ้า ไม่น่ารอด ใช่เยอะแล้วเราได้อย่างปลอดภัยด้วยล่ะ รอดแล้วเนี่ย โอ้ยดีนะที่บอกคุณพ่อว่าสิ้นสถานะ อ๋อขอบคุณพระเจ้า ผมนึกแล้วว่าท่านต้องช่วยเรา ผมสวดมนต์ให้ช่วยทุกคนด้วยนะเนี่ย เฮ้ยเมื่อกี้ฉันได้ยินว่านายสวดให้ช่วยนายคนเดียวอย่างนั้นไม่ใช่เหรอ คือ ทนไม่ไหวแล้วอ่ะ ปัดเถอะเอ้ยมันหนาวนะปิดประตูซะเร็วๆสิเร็ว ขอโทษนะครับผู้จัดการครับผมลืมไปว่าที่นี่มันอยู่บนน้ำแข็งนะครับ เป็นยังไงบ้างฝีมือขับเครื่องบินของฉันถ้าไม่มีฉันก็ป่านนี้คงตกอยู่ในแถวทะเลแล้วละมั้ง ฝีมือร้ายไม่เบาเลยนะ สมแล้วที่เป็นแม็กเกลว่าแต่ว่าถ้าจะช่วยบอกว่าที่นี่มันคือที่ไหน จะเป็นเพราะคุณอย่างยิ่งเลยนะ ก่อนรู้สึกว่าจะเป็นแถบขั้วโลกนี่แหละนะ แต่ว่าฉันจะไปรู้ได้ยังไงว่าขั้วไหนกะ แล้วรู้หรือเปล่าว่าเครื่องมันเสียหายแค่ไหน จะไปรู้ได้ยังไงอ่ะ เอา ฉันแค่ช่างเครื่องหุ่นยนต์นะไม่ใช่ช่างเครื่องบิน ถ้าอย่างนั้นพวกเราก็ต้องถูกที่อยู่บนน้ำแข็งเนี่ยสิ อ้าวหน้าไม่ต้องตกใจไปรอกรออีกสักพักนึงหน่วยกู้ภัยก็ต้องตามมาช่วยเราเองแล้วนะ เชื่อเถอะนะ จริงสินะ งั้นรอไปก่อนก็แล้วกัน เอ๊ะ นั่นหน่วยกู้ภัยเนี่ย จริงเหรอ เอ๊ะไหนอะอยู่ไหนอะ ไหนดูหน่อย
นี่มาช่วยพวกเราได้เร็วทันใจจริง ๆ เลย เฮ้ย แย่จังเลยนะเจ้าวันนี้เผลอลืมเปิดประตูทิ้งเอาไว้อีกแล้ว ขอโทษด้วยนะครับ ช่างเถอะนะหน่วยกู้ภัยมาแล้วนี่นา เฮ้ย มันยังไงอยู่นะหน่วยกู้ภัยแน่เหรอ นั่นน่ะสิ ทุกว่าดูท่าทางไม่เหมือนกับหน่วยกู้ภัยเลยนะเนี่ยฮะ ทำไมเล่าฉันว่าเหมือนจะตายไป เครื่องหมายนั่นเครื่องหมายพวกดาร์กนี่นะ ดาร์กเหรอ พวกดาร์กมีหน่วยกู้ภัยอยู่ด้วยเหรอ เฮ้ย อะไรกันน่ะ โอ้พระเจ้าเฮ้ยเฮ้ยโอ้ อะไรกันเนี่ยคิดจะทำอะไรกันแน่นะฮะ อุ๊ย อันตรายวินดี้ตัวเรา อะไรอ่ะนี่มันอะไรกันนะ ช่วยพาผู้จัดการหลบระเบิดไปก่อนเร็ว ได้เลย เอาละจุทาโร่มากับฉัน ทราบแล้วเฮ้ยโอ้ยโอ้โอ้ยฉันก็ชอบเรื่องแบบนี้เลยฮะ ไม่เป็นไรใช่ไหมลิงเคนสบายมากหน่อยนะบังอาจนะเจอกันหน่อยสิ มาเลย บุลอมเมอร์พวกนั้นปล่อยฉันกับจุทาโร่จัดการก็พอแล้วไปช่วยพวกผู้จัดการเถอะ ตกลงฝากด้วยนะ ฉันจะคอยคุ้มกันให้เองนะไม่ต้องห่วง เอาละไปกันได้จุทาโร่ เอาเลยโยเสร็จฉันละโย ระวังหน่อยนะลิวเคน รู้แล้วนะพลังดานลิวเคนลูกเตะสระตันพลังลมพายุหมุน ลิวเคน ไม่เป็นไรลูกหน้า อะไรกันเนี่ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ น้อยนะพวกมันคิดจะขัดขวางให้พวกเราไปลงแข่งนะสิ เล่นแบบนี้มันก็โกงกันชัดเลย พวกหมาหมู่มาลุมกันแบบเนี้ยปล่อยไว้ไม่ได้แล้ว ไปดูนะเฮ้ย อย่านะจุทาโร่ไม่สำเร็จหรอก ว่าไงนะ แม่ทัพอย่าโง่โจมตีแค่นี้ก็ทำได้สำเร็จเรื่องง่ายๆแค่นี้เสียเวลากันอยู่ได้แกใช่ไหมที่เป็นคนยิงเครื่องบินนั่นน่ะเล็งหัวชะมัดเลยไป จีแซดไม่ผิดแน่มันคือจีแซดจริงๆด้วย โดยความจำของเราที่ยังหลงเหลืออยู่ ยังมีความจำฉุกเฉินเตือนว่าอย่าไปยุ่งกับมันเลย แกเป็นใครกันแน่หน่วยควบคุมปฏิกิริยาสะท้อนแสดงผลว่าแกเป็นพวกเดียวกับฉัน ฉันคือแมกนัมเอส แมกนัมเอสในกองทัพที่ฉันประจำการอยู่ไม่มีใครที่ชื่อแมกนัมเอสเลยนี่นะโอ้ในสงคราม 434 มีหุ่นยนต์รบถูกทำลายไป5 ตัวแต่อีก3 ตัวหายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอยไม่เคยมีใครพบเห็นซากอีกเลยจนทุกคนคิดว่าถูกพลังทำลายแรงสูงจนไม่เหลือซากแล้วสิแกเองเหรอหุ่นเดชสงครามที่ทอดทิ้งพรรคพวกเอาตัวรอด ฉันไม่ได้ทิ้งพรรคพวกเพื่อเอาตัวรอดนะ ฉันเองก็ยังสงสัยอยู่เหมือนกันเพราะแผนรบคราวนี้ไม่เหมือนกับทุกครั้ง ที่มีคำสั่งให้ทำลายยานขนส่งธรรมดาแบบนี้ ว่ายังไงนะ เป้าหมายที่แท้จริงก็คือกำจัดผู้หลบหนีอย่างแกนี่เอง
แกทำตามคำสั่งของใครอยู่ แกรู้หรือเปล่า ไม่เห็นจะเกี่ยวกันสักหน่อยจะให้ฉันกำจัดใครก็ได้แม้แต่คนที่เคยเป็นพวกเดียวกันอย่างแกรับไปซะสิฉันไม่ใช่หุ่นสังหารที่ไร้คุณธรรมถึงขนาดทำร้ายคนที่ไม่มีอาวุธ แต่งตัวแบบฮอกกี้น้ำแข็งแบบนี้ มันก็เอาเปรียบพวกเราอยู่แล้วนี่นะ แต่แกใช้ไม้นั่นรับมือพวกเราไม่ได้มันก็จะระเบิดทันทีแค่นี้ก็สนุกแล้วนะจริงไหมล่ะ อีซะถ้าเป้าหมายของแกคือฉันแล้วก็อย่าให้ทุกคนต้องมาเดือดร้อนด้วยแบบนี้สิ มีแผนอะไรอีกล่ะคำสั่งที่ฉันได้รับก็คือทำลายทั้งหมดฉันก็ต้องทำตามคำสั่งปฏิบัติตามคำสั่งไม่ให้พลาดนี่แหละคือหน้าที่ของฉัน แกน่ะมันบ้าไปแล้วนะเนี่ย แกเองก็เคยบ้ามาแล้วนี่นะฉันให้เวลา4 ชั่วโมงเตรียมตัวรบกับฉันให้ดีก็แล้วกันถ้าแกจะร่ำลาพักพวกก็รีบลาซะตอนนี้ให้หมดเรื่องหมดราวเลยก็แล้ว แมกนัม ไม่เป็นไรแน่เลยแมกนัม เร็วก็เถอะไม่งั้นพวกเราจะทนความหนาวกันไม่ไหว อ๋อเข้าใจแล้ว ล่ะ จีแซดมันคืออะไรกันนะจีแซดอะ แม่ทัพของหน่วยปฏิบัติการโจมตีน่ะสิ แล้วมันอะไรกันเล่าทำไมจะต้องมาโจมตีพวกเราแบบนี้ด้วยเล่าทำไมจะต้องแข่งฮอกกี้กันด้วยอะพวกเราเป็นทีมฟุตบอลนะไม่ใช่ฮอกกี้สักหน่อยนึงอะชิว เฮ้ยใจเย็นๆนะ เอาผู้จัดการครับ ผมไปเจอของพวกนี้อยู่ข้างในนะครับ ฮะอะไรอีกอะฮะนี่มันเสื้อกันหนาวนี่นาแหมขอบใจนะจ๊ะเข้าใจหาของมีประโยชน์ซะด้วย เอาละทุกคนช่วยกันสร้างกำแพงป้องกันพวกผู้จัดการไว้ด้วยนะ อยู่แบบนี้คงทนหนาวไม่ได้นะสุซิกี้ชักกับริงกี้ช่วยเป้ายามเอาไว้ด้วยแล้วกัน แล้วจะมาเปลี่ยนเวรโอเค โอเคเอาละแค่นี้คุณจะพอแล้วละมั้ง ผู้จัดการท่าทางจะหนาวนะ ไม่เป็นไรแน่เหรอครับ สบายมากนะหนาวแค่นี้ทนได้อยู่แล้วล่ะใส่เสื้อกันหนาวแล้วด้วยนี่เนาะ เจอของดีเขาแล้วล่ะ เอ๊ะนั่นอะไรนะครับ ออยล์ฮีตเตอร์ไงล่ะ เจออยู่ในเครื่องยนต์เครื่องบินลำนี้แหละ แต่น้ำมันเราจะทำยังไงอะ รวบรวมเอาจากในตัวของพวกเราก็ได้ ต่อไปก็ข้าพเจ้าละและต่อไปก็ผม ทุกคนนะ แต่ว่าตอนนี้ยอมรับน้ำใจจากพวกเขาก่อนดีกว่านะโค้ดหัวใจของเรานะมันแตกต่างกับพวกแม่งน้ำเอ็ดนะถ้าอยู่เต้นแล้วมันทำให้เต้นต่อไปยากนะครับ อดทนหน่อยพยายามกันหน่อยซิลกี้เป็นอะไรไปอากาศมันหนาวมากจะทำให้น้ำมันจับตัวขยับไม่ค่อยได้เลยซิลกี้อดทนเอาไว้นะซิลกี้ เป็นไรไม่ได้ครับแม่น้ำเอ็ด หูหลอมเมื่อฝาก2 คนนี้ไว้ด้วยนะเอาละช่วยพาไปอยู่กับพวกเราที่เหลือด้วยกันแล้วกัน งั้นฉันจัดการเองนะเอาอดทนไว้หน่อยก็แล้วกันพักพวกเอาฝาก2 คนนี้ด้วยช่วยดูแลให้ด้วยนะ โอเค คราวนี้ก็เหลือแต่เราแล้วนะ รู้แล้วนะ เป็นอะไรไปอะแมกนัมเอส ตาโร่อย่าหยุดเคลื่อนไหวนะไม่งั้นน้ำมันจะจับตัวกันถ้าน้ำมันจับตัวจะขยับไม่ได้พวกเราสละน้ำมันให้กับเครื่องทำความร้อนแล้วยิ่งเหลือน้อยก็ไปใหญ่เลยตาโร่เป็นอะไรหรือเปล่าฮะเคลื่อนไหวไปเรื่อยๆสิเจ้าตาโร่อย่าหยุดถ้าเจ้า GS โจมตีตอนนี้เราก็จบเพกันพอดีอะ รู้แล้วล่ะ อะไร มันมาแล้วให้ตายสิเคลื่อนไหวไม่ถนัดแบบนี้ก็แย่สิ